คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มขาดิจิตอลเอาต์พุตสำหรับโหนด MCU ESP8266 นะครับสวัสดีครับพบกับผมในช่องจัก DIY นะครับสำหรับคนที่ใช้งานโหนด MCU ESP8266 คงจะเจอปัญหาเกี่ยวกับจำนวนขาดิจิตอลเอาต์พุตที่มีน้อยไม่เพียงพอที่จะใช้งานซึ่งจะเห็นได้จากในรูปนะครับว่า I/O หรือ Digital Input Output ของโหนด MCU นั้นมีแค่9พินคือ D0 ถึง D8 หากโปรเจกต์ของเราต้องการใช้งานขาดิจิตอลเอาต์พุตที่มากกว่านี้ก็สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนไปใช้บอร์ดที่มีพินที่เพียงพอต่อการใช้งานเช่น ESP32 เป็นต้นแต่ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนบอร์ดเพราะเราถนัดใช้งานโหนด MCU ESP8266 อยู่แล้วเราก็จะสามารถเพิ่มจำนวนขาดิจิตอลเอาต์พุตได้ด้วยการใช้ IC เบอร์ 74HC595 ร่วมกับบอร์ดของเราก็สามารถทำได้เหมือนกันและในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโหนด MCU ร่วมกับ IC เบอร์ 74HC595 นะครับซึ่ง IC เบอร์ 74HC595 ตัวนี้คือ IC เลื่อนบิตที่มีขาทั้งหมด16ขาและ IC 1 ตัวสามารถใช้งานขาดิจิตอลเอาต์พุตได้ทั้งหมด8ขาตั้งแต่ Q0 ถึง Q7 นะครับและถ้าหากว่าจำนวน8ขาที่เพิ่มเข้ามายังไม่เพียงพอเราก็สามารถต่อ IC เพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มจำนวนของดิจิตอลเอาต์พุตอีกทีละ8ขาต่อจำนวน IC ที่เพิ่มเข้ามา1ตัวนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะสอนวิธีการใช้งานโดยใช้ IC 2 ตัวก็จะมีขาดิจิตอลเอาต์พุตเพิ่มเข้ามารวมทั้งหมดเป็น16ขานะครับสำหรับการสั่งงานเราจำเป็นต้องเชื่อมต่อขาจากโหนด MCU ของเราจำนวน3ขาเพื่อไปเข้าขา ST CP SH CP และ DS ของ IC 74HC595 เท่ากับว่าเราจะเสียขาของโหนด MCU ไป3ขาแลกกับการที่เราได้ขาดิจิตอลเอาต์พุตมาใช้งานถึง16ขานั่นเองนะครับในส่วนของการใช้งานผมจะสาธิตการใช้งาน IC 74HC595 แค่ตัวเดียวก่อนการต่อวงจรก็สามารถต่อวงจรได้ตามรูปนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เปิดโค้ดที่ชื่อชิป8 บิตขึ้นมาสำหรับโค้ด Arduino ผมก็จะแชร์ไปให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็อัปโหลดโค้ดไปที่โหนด MCU เพื่อทดสอบการทำงานโดยโค้ดตัวนี้ผมเขียนควบคุมหลอด LED วิ่งไปวิ่งมาแบบง่ายๆหากสนใจก็ลองศึกษาโค้ดที่ผมแชร์ไว้ให้ดูนะครับเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าผมสามารถควบคุมหลอด LED ได้ทั้ง8ดวงนะครับต่อไปผมจะเพิ่มจำนวนดิจิตอลเอาต์พุตจาก8ให้เป็น16ก็สามารถทำได้โดยการต่อ IC 74HC595 เข้ามาอีก1ตัวและต่อวงจรตามในรูปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เปิดโค้ดที่ชื่อชิป16 บิตขึ้นมาจากนั้นก็อัปโหลดโค้ดไปที่โหนด MCU เพื่อทดสอบการทำงานโค้ดตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างที่แล้วนะครับเพียงแค่เพิ่มจำนวนหลอด LED เป็น16ดวงเท่านั้นเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าหลอด LED ทั้ง16ดวงนั้นติดดับแบบวิ่งไปวิ่งมานะครับและถ้าหากต้องการควบคุมดิจิตอลเอาต์พุตของ IC เลื่อนบิตทีละขาก็สามารถทำได้โดยผมจะแชร์โค้ดที่ชื่อ Chip Dout ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับและเมื่อเปิดโค้ดขึ้นมาจะมีส่วนของ Preprocessor ไว้ที่ส่วนบนของโค้ดให้แก้ไขให้ตรงกับงานที่เรากำลังจะใช้นะครับว่าตอนนี้เราจะใช้ควบคุม IC 74HC595 จำนวนกี่บิตถ้าเราใช้งานร่วมกับ IC จำนวน2ตัวหรือ16บิตก็ให้ define chip 16บิตเป็น true แต่ถ้าใช้งานร่วมกับ IC จำนวน1ตัวหรือ8บิตก็ให้ define chip 16บิตเป็น false นะครับตัวอย่างนี้ผมจะใช้งานร่วมกับ IC 2ตัวเพื่อควบคุมหลอด LED จำนวน16หลอดเพราะฉะนั้นผมก็จะ define chip 16บิตเป็น true แบบนี้นะครับในการสั่งงานก็ให้เรียกฟังก์ชัน dout_set แล้วใส่บิตที่เราต้องการควบคุมเข้าไปตามที่ผมได้แมปปิ้งไว้ให้ในรูปนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อผมต้องการควบคุม LED สีแดงทางด้านซ้ายมือดวงแรกให้ติดผมก็จะเรียกฟังก์ชัน dout_set แล้วใส่บิตที่ต้องการควบคุมเป็น B0 เข้าไปจากนั้นก็ใส่สถานะที่ต้องการสั่งงานเป็น high เมื่อต้องการให้หลอด LED ติดและใส่สถานะเป็น low เมื่อต้องการให้หลอด LED ดับนะครับผมจะลองใส่เป็น high ก่อนนะครับจากนั้นก็อัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดจะเห็นว่าหลอด LED ดวงที่1ติดขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นผมก็แก้ไขโค้ดโดยการใส่ดีเลย์100เข้ามา
แล้วใส่สถานะของขา B0 ให้เป็น low แล้วก็ใส่ดีเลย์100อีกครั้งเพื่อให้หลอด LED ติดดับสลับกันทุกๆ1วินาทีแล้วก็อัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดนะครับเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วหลอด LED ก็จะกระพริบตามนี้นะครับจากนั้นผมจะลองทำโปรแกรมให้หลอด LED ติดทีละดวงจนครบ16ดวงแล้วดับทีละดวงจนครบ16ดวงโดยผมจะเขียนโค้ดง่ายๆแบบเรียงๆกันไปนะครับในสเต็ปแรกผมก็จะให้หลอด LED ดวงที่1ติดผมก็จะเรียกฟังก์ชัน doutset แล้วสั่งให้ B0 เป็น high จากนั้นก็ใส่ดีเลย์200เพื่อหน่วงเวลา200มิลลิเซกแล้วก็สั่งให้หลอด LED ดวงถัดไปติดโดยการเรียกฟังก์ชัน doutset แล้วสั่งให้ B1 เป็น high แล้วก็ทำการดีเลย์อีก200มิลลิเซกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง B15 หลอด LED ก็จะติดแบบเรียงกันไปจนครบทุกดวงนะครับเมื่อสั่งให้หลอด LED ติดทีละดวงจนครบทุกดวงแล้วผมก็จะสั่งให้หลอด LED ดับทีละดวงไล่ตั้งแต่ดวงที่1ก็สามารถทำได้โดยการเรียกฟังก์ชัน doutset แล้วสั่งให้ B0 เป็น low จากนั้นก็ดีเลย์แล้วสั่งให้ B1 เป็น low เรียงกันไปจนถึง B15 เราก็จะได้โค้ดที่ควบคุมให้หลอด LED ติดและดับทีละดวงจนครบ16ดวงแล้วนะครับเมื่อแก้โค้ดเสร็จแล้วก็กดปุ่มอัปโหลดไปที่บอร์ดเมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าบอร์ดสามารถควบคุมหลอด LED ได้ตามที่ต้องการนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ